โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมกับช่องโจโจ้คุงนะครับและในวันนี้ฮะเราก็มาอยู่กับรายการช่วง2020นะครับวันนี้ก็จะมาย้อนนะฮะจะมาย้อนดูน้องเนเน่นะครับในช่วงของการประกวดร้องเพลงในรอบแรกนะครับวันนี้ฮะผมมีแขกรับเชิญครับนั่นก็คือคุณโคตวยครับ คุณนนท์นั่นเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับก็วันนี้ก็จะพาคุณนนท์นะฮะหน้าตาคนโหดอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเคยดูรายการแบบผู้หญิงแบบสวยๆจากรายการนี้หรือเปล่านะครับคุณนนท์เคยดูมาก่อนไหมไม่เคยครับไม่เคยวันนี้นะผมบังคับคุณให้คุณมาดูเลยมาช่วยผมรีแอคชั่นนะครับคุณนนท์พร้อมยังคุณนนท์พร้อมยังพร้อมแล้วครับก่อนที่จะพร้อมผมจะบอกหน้าว่าตอนนี้มีน้องเนเน่นะฮะที่ผมจะมาแนะนำให้คุณดูนะเป็นคนไทยด้วยหน้าตาน่ารักต่างหากร้องเพลงก็เพราะหน้าตาน่ารักด้วยเดี๋ยวจะให้คุณมาเสพความน่ารักของน้องเนเน่นะฮะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม下一位ขอเชิญคนต่อไปนี่ไงน้องเนเน่มาแล้วนะมาเลยอ๋อว่าแล้วเคยโฆษณาอยู่ใน YouTube บ่อยแฟนผมแฟนผม教练好，我是来自华营一星的华营系学员，我叫捏捏郑南星，我来自泰国。สวยเฮ้ยนี่มันเอ็กโซอ่ะกูชอบป่ะว้าวตะลึงความสวย今天我会唱歌，英文的名字是 Best Part。Best Part 加油！ว้าววันนี้ก็เอ็กโซนี่หว่า2คนเลย 我跟露露还有ผม爆ไม่ติด 胎， เอ็กโซเลยว่ะ就是把女儿就是送去艺考的那种感觉，你知道 นี่ 吗 เหมือนจะเป็นวงเพื่อนของน้องเขานะ อ๋อวงน้องเขาเหรอ โอ้ยพร้อมมากน่ารักไหม就是คุณ辛苦满满，但是又很担心我拉他了，但是这个他必须得上，因为这是他展现他自己的最好的机会。哦，好紧张啊！ตื่นเต้นนะ ช่วงที่ดีที่สุดผมดีไม่เป็นนะดีไปงั้นแหละเสียงโคตรหวานเลย太舒服了。พร้อมมากเลยอ่ะโอ้น่ารักว่ะเสียงก็พอด้วยเฮ้ยกองเชียร์กองเชียร์ไม่ลูกครึ่งเหรอน่าเหมือนลูกครึ่งมีโอ้โหตบมือครับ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  เพราะมากเสียงหวานมาก谢谢，อ่าขอบคุณ เพราะ ค่ะ เสียงโคตรหวาน你别走，你别走。ว้าวมินเทอร์หลังอยู่เยอะๆอยู่เยอะ你唱的这首歌，我也不知道是怎么，就可能是我最近每天起床都会听的这种风格的类型，就是会给我一种感觉，真的很舒服，而且我特别喜欢，我很愿意去听，你懂吗？就是有点像 CD 了， มินเทอร์ชอบ 哎，真的是我，他既专业又有撒娇那个劲儿，就是他的声音会打动我。 You are so good。ขอบคุณค่ะ谢谢ขอบคุณ他也是，他刚刚也是很惊讶，真是唱的特别好，感觉上技巧很好，但已经让人听的时候忘了你的技巧，反正感觉你整个人在这个作品当中很 แรปยาว统一。对你唱歌真的就像一阵风一样， อ๋อเขาจะมีล่ามให้เหรอ就真的就刮，就你 ๆ 感 นี่ 觉 เขาฟังภาษาจีนเหรอ 平是不是？等一下，我有个问题啊，你 แต่ว่าแรกๆเหมือนจะยัง 你 ไม่ค่อย 能听 เก่ง 懂他们刚才给你讲 แต่ 的 ก็ฟัง 点评 พอฟัง 吗？ รู้เรื่องไหม น่าจะไปเรียนมา 他听不懂，你刚听那么多，听不懂吗？ พูดมันตั้งเยอะฟังไม่เข้าใจ我说的你也听不懂吗？我听不懂เทียบตัว You can understand。一点点啊，我听懂一点点，还有很多我听不懂啊。Which language you can understand？
英文可以。巴特我不会。泰文可以 ภาษาไทยเอางงเลยทีนี้หนักกว่าเดิม กระเดิม 好，你刚才夸他夸那么多，你说一句他能听得懂的中文，你试一下，夸他一句话啊。 ปวดหัวเลย ชมประโยคเดียว 你你唱歌唱歌好好ฮ่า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  动会，会好好 ห่วยห่วยหาป 你 อบ 唱歌会让我让我心 เอ 动。 อ 心动。 จริงจุ 对， ว้าวเขินนะเขินนะ เกิดเลยอะ ได้แล้ว 他好像明白了。 น้องเนเน่ไปบอกไม่เป็น 我懂， ตรงเลยไม่เลี้ยว 了。 เลยค่ะ ตรงอย่างเดี You ยว know what I mean? You made me heartbreak. I โ saw your stage, you know, because you got the feel. You feel the stage and you sing. Your voice is perfect. You, everything is what I want. อ้ยเด็กฝึกอย่างที่ผมมองหาแน่ You made me heartbeat. Yeah. 确实啊，确实，他说中文真的太可爱了。对谢谢。对，但我觉得你说英文更可爱， อะไร 那种可爱，你知道吧？就说明你英文发音不太好。哥哥， เอ้า 哥哥 ทะ 不 เลาะ 要 กัน 这 ซะ 样 เป็น 子 เพื่อนเลย 不要这样对我。好，谢谢你，真的很棒。谢谢，ขอบคุณค่ะ 开心的不得了，给了我们就是很大的信心，觉得那是什 เขิน 么 เลยอะ 天降神兵，就是天赐团宠那种感觉。有请下一位。 โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับ คุณนนท์ฮะ โอ้ดูแล้วเขินอ่ะ เขินเลยเหรอน่ารักไหม ชอบเลย ผมบ ช อ อก บเลย แล้วว่าคุณต้องตกน้องเนเน่แน่นอน นี่เป็นคนไทยด้วยนะ น่าจะเป็นเวทีเดียวด้วย ที่ไปประกวดเวทีเนี่ย โกอินเตอร์เลยอ่ะ ใช่แล้วก็คนที่มาประกวดแบบเยอะมากเลยนะ ทุกคนมีความสามารถหมดเลยแล้วก็แต่น้องเนเน่เรานี่แบบเสียงร้องนี่สุดยอดมากเลยไงเสียงหวานไหม โอ้หวานหวาน แน่น เพราะ อน เพราะใครร้อง สวยไหมสวยไหม สวยดีโอ้โหน่ารัก แต่ผมให้นะ แฟนผม เออคน โอเคครับ โอเคฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะฮะแล้วก็กรรมการก็มีมุกหยอดน้องเนเน่ด้วยนะฮะน้องเนเน่ก็เขินไปแบบไปไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะครับแหมคนดูก็อย่างเราก็เขินนะคุณนนท์เขินไหม เขินตามเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณราชานนท์ด้วยนะฮะที่มา ครับผม ออกคู่ด้วยกันกับผมนะถ้าเกิดใครชอบอยากจะให้ออกคู่แบบนี้อีกนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากจะให้รีแอคเพลงอะไรนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ